สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเลอีกแล้วนะคะในที่สุดนะคะก็ได้ทำวิดีโอนี้ออกมาสักทีคือแอบดีเลย์ไป2 อาทิตย์ได้มั้งเนาะคือช่วงนี้เลแบบงานยุ่งมากก็เลยแบบไม่ได้มีเวลามานั่งตัดวิดีโอเลยคือเลอัดทิ้งไว้แหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสักทีจนมาถึงตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วโอเคค่ะก็วิดีโอนี้นะคะเลอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การแต่งงานที่อังกฤษนะคะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วมีการดำเนินการยุ่งยากไหมการหาสถานที่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าจะแต่งงานที่ประเทศอังกฤษเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเลนะคะจะพูดเป็นทีละสเต็ปเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่งงกันถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะพอเราวางแผนที่จะแต่งงานกันแล้วใช่ไหมคะอย่างแรกที่เราทำเลยก็คือตั้งบัดเจ็ตเรา2 คนเนี่ยตั้งบัดเจ็ตกันไว้ประมาณ10,000 ปอนด์นะคะอันนี้คือแบบอยากให้รวมทุกอย่างเลยคือเราตั้งไว้ว่าเราอยากจัดงานเล็กๆอบอุ่นมีแค่ครอบครัวมีแค่เพื่อนสนิทญาติสนิทแค่นั้นนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเราตั้งบัดเจ็ตกันไว้ไม่ได้ตั้งเผื่อเกินอ่ะสุดท้ายมันแบบเกินบัดเจ็ตออกมาค่อนข้างเยอะคือด้วยความที่มันเป็นงานแต่งงานของเราเนาะคือเราก็อยากให้มันออกมาแบบเพอร์เฟกที่สุดก็เลยแบบเดี๋ยวมีอันนั้นอันนู้นยิบย่อยขึ้นมาอันนู้นก็อยากได้อันนี้ควรจะมีนะสุดท้ายก็คือนั่นแหละเกินทีนี้ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเราตั้งบัดเจ็ตกันไว้เนี่ยเราควรจะตั้งบัดเจ็ตเกินออกมาจำนวนหนึ่งเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเดี๋ยวเราจะแบบเดี๋ยวมันต้องมีอันนู้นอยากได้ดังนั้นเนี่ยการตั้งบัดเจ็ตเกินอ่ะเป็นอะไรที่ควรมากๆเลยนะคะค่ะพอเราแพลนบัดเจ็ตแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็มาแพลนวันงานแต่งของเรากันว่าจะจัดขึ้นวันไหนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยเนาะว่าจะดูตามดวงหรือว่าเอาตามสะดวกของเลเนี่ยก็คือเลือกตามสะดวกของเลกับแฟนแล้วก็ทางบ้านเลยเลเนี่ยเลือกเป็นตอนซัมเมอร์ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนเนาะเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วก็ญาติแล้วก็ทางบ้านที่ไทยเนี่ยสามารถเดินทางมาได้นะคะทีนี้เนี่ยพอเราแพลนว่าโอเคงั้นเราเอาเดือนมิถุนาด้วยความสะดวกของที่บ้านกับด้วยอากาศที่นี่เป็นซัมเมอร์พอดีก็คิดว่ามิถุนาน่าจะเป็นเดือนที่เพอร์เฟกที่สุดพอเราได้วันแล้วเนี่ยเราก็มาในเรื่องของสถานที่เนาะในเรื่องของสถานที่เนี่ยก็เราสามารถแต่งงานแบบตามโรงแรมตามโบสถ์หรือว่าจะเป็นการ์เด้นหรือว่าเป็นร้านอาหารของเลเนี่ยงานเช้ากับงานเย็นอะคนละที่กันงานเช้าเนี่ยเลเลือกแต่งที่โบสถ์ด้วยความที่มันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ยเราอยากแต่งงานในโบสถ์มันดูแบบมันดูน่ารักมันดูขลังดีทีนี้นะคะเราก็เริ่มต้นหาโบสถ์ว่าเราอยากจะแต่งที่ไหนดีนะคะคือโบสถ์ที่เนี่ยมีหลายแบบมากคือจะเป็นโบสถ์คริสเตียนโบสถ์คาทอลิกอะไรประมาณนี้เนาะแต่ของเลเลือกแต่งที่โบสถ์ Church of England ก็คือเป็นคริสเตียนนั่นเองเนื่องจากว่าด้วยเงื่อนไขของเขาอะไรเงี้ยคือสะดวกกับทางเลนะคะแล้วก็เหมือนเข้ากับเลมากที่สุดเพราะว่าในเงื่อนไขของ Church of England เนี่ยก็คือว่าคุณสามารถแต่งในโบสถ์ในเป็นแอเรียของบ้านเกิดของสามีหรือว่าเป็นโบสถ์ที่พ่อแม่สามีเคยแต่งงานหรือว่าเป็นโบสถ์ที่อยู่ในแอเรียที่สามีเนี่ยอาศัยอยู่มากกว่า6 เดือนซึ่งของเลก็คือตรงกับเงื่อนไขแรกกับเงื่อนไขที่2ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามีแล้วก็พ่อแม่สามีเคยแต่งงานที่โบสถ์นี้นะคะส่วนถ้าใครเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขทั้ง3 ข้อที่เลกล่าวไปเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าไปร่วมพิธีกับทางโบสถ์เนี่ยประมาณ6 เดือนนะคะถึงจะได้แต่งงานในโบสถ์นั้นๆพอเราติดต่อกับทางโบสถ์แล้วก็กับทางโรงแรมที่เราจะจัดงานแล้วนะคะเราก็มาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย2 ที่เนี้ยมีวันไหนที่ว่างตรงกันบ้างเราก็เลือกวันนั้นซึ่งของเลเนี่ยก็คือเลือกวันที่1 มิถุนายนนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องดีเทลของโบสถ์เนี่ยก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะพอเราคอนเฟิร์มวันกับที่โบสถ์แล้วใช่ไหมเขาก็จะมีแพ็กเกจมาให้เราเลือกแบบถ้าจำไม่ผิดของเลน่าจะมี 3-4 แพ็กเกจมั้งแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจก็จะมีออปชันที่แตกต่างกันออกไปเนาะอย่างแพ็กเกจ1เนี่ยก็คืออาจจะมีครบทุกอย่างมีการจัดดอกไม้เดคอเรชันต่างๆแล้วก็คอรัสมีวงดนตรีมีเพลงเดินเข้าเดินออกอันที่2ก็อาจจะมีทุกอย่างแต่ยกเว้นดอกไม้อะไรประมาณนี้ของเลเนี่ยก็คือจะเป็นเลือกแพ็กเกจแรกเลยนะคะที่มีครบทุกอย่างด้วยความที่เราจะต้องทำตามความฝันของเราเองแพ็กเกจที่เลเลือกนะคะที่มันรวมทุกอย่างเนี่ยก็ตกประมาณน่าจะ600-700ถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้ก็จะแตกต่างในแต่ละโบสถ์นะคะแต่เลยว่าค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้ไม่น่าจะเกินหรือว่าน้อยไปกว่านี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่จดทะเบียนที่ประเทศไทยแล้วนะคะก็ยังสามารถจัดงานแต่งงานในโบสถ์ได้นะคะแต่เคยได้ยินมาว่ามันทำไม่ได้แต่พอมาถามโบสถ์จริงๆคือมันทำได้ซึ่งพิธีทุกอย่างนะคะก็จะเหมือนพิธีปกติทั่วไปเลยจะแตกต่างกันที่วาวแค่นั้นเองค่ะโอเคค่ะพอในเรื่องของโบสถ์จบไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็จะมาลงดีเทลในเรื่องของโรงแรมกันนะคะพ
พอเราไปคอนเฟิร์มที่โรงแรมเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือเขาก็จะให้แพ็กเกจเรามาซึ่งแพ็กเกจในโรงแรมนะคะก็จะมีอย่างน้อยประมาณ3-4แพ็กเกจแหละคือจะเป็นแพ็กเกจที่รวมทุกอย่างแล้วราคาก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับจำนวนคนกับขนาดของห้องนะคะแล้วก็แต่ถ้าใครไม่อยากเอาแพ็กเกจเนี่ยที่เขารวมมาให้อยู่แล้วเราก็สามารถแบบว่าซื้อแยกได้สมมติว่าเราจะจองแค่ห้องนะแล้วก็เราจะเอาแค่อาหารแต่ไม่เอาพวกเค้กหรือเดคอเรชันที่เราจะสามารถหาซัพพลายเออร์มาเองเนี่ยเราก็สามารถทำได้ค่ะส่วนของเลนะคะเลก็เลือกแพ็กเกจที่ทางโรงแรมเนี่ยเสนอมาให้นะคะที่รวมทุกอย่างไปหมดแล้วเนาะเพราะว่าเนื่องจากเลกับแฟนเนี่ยไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นซึ่งตอนนั้นอะเลไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะมันเป็นช่วงที่เลกลับมารับปริญญาพอดีก็เลยมีเวลาแค่2 อาทิตย์คิดว่าถ้าเลือกแพ็กเกจของทางโรงแรมเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดสำหรับเราเพราะว่าเราคงไม่มีเวลาไปนั่งหาซัพพลายเออร์ข้างนอกอยู่แล้วเนาะคือให้โรงแรมจัดการทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคที่สุดแล้วแพ็กเกจของโรงแรมเนี่ยก็คือทั้งหมดแล้วรวมทุกอย่างแล้วจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ 8,000 ปอนด์นะคะส่วนตัวถือว่ามันคุ้มมากเพราะมันรวมแบบอย่างที่ในงานแต่งงานควรจะมีนะคะค่ะพอเราเลือกแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้วนะเราก็มาเริ่มกันด้วยเรื่องของเมนูเทสติ้งนั่นเองเมนูเทสติ้งเนี่ยโรงแรมก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกแล้วทางอีเมลเราก็เลือกไปอย่างน้อย2 อย่างนะคะคือสตาร์เตอร์2 อย่างเมน2 อย่างแล้วก็ดีเซอร์ท2 อย่างนะคะนี่เขาก็จะนัดวันเมนูเทสติ้งเราก็ไปชิมอาหารว่าโอเคเราชอบอันไหนแล้วเราก็เลือกอันนั้นหรือว่าเราจะสามารถเปลี่ยนรสชาติของอาหารได้เองนะคะก็เดี๋ยวยังไงลองไปดูวิดีโอกันนะคะอันนี้เป็นวิดีโอที่เลถ่ายเก็บไว้ตอนเมนูเทสติ้งนั่นเองค่ะอาหารมาแล้วอันนี้นะก็คือเขาบอกว่าถ้าเราอยากมีอาหารไทยก็คือบอกเขาได้ใช่ปะเราก็เลยขอเป็นชิคเก้นสเต็กไปดูหน้าตาดิโอเคเนาะแปลกดีอะแล้วก็อันนี้เป็นสลัดกุ้งนะคะก็คือจะอันนี้นะคะจะเป็น Supreme Chicken ก็คือจะเป็นเหมือนน่าจะเป็นอกไก่แหละแล้วก็จะมี Yorkshire Pudding ชอบมากอันนี้แล้วก็จะมีมันฝรั่งแครอทแล้วก็จะราดในน้ำเกรวี่อันนี้ก็ดูแบบเพลนๆดีดูเฮลตี้ส่วนนี้กินไปเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เป็นแซลมอนแล้วก็โรยหน้าด้วยกุ้งเล็กๆเรื่องของเมนนะคะคือเราตัดสินใจเลือกไก่เพราะว่าไก่มันน่าจะเป็นอะไรที่เบสิกสำหรับทุกคนคือบางคนอาจจะแพ้อาหารทะเลคือที่แรกเลยจะเลือกแซลมอนแต่บางคนก็ไม่กินปลาจะเลือกเนื้อบางคนก็ไม่กินเนื้อก็เลยคิดว่าไก่มันน่าจะเป็นอะไรที่เบสิกที่สุดที่ทุกคนสามารถกินได้หมดนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของหวานเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวเลยคือเลชอบ profiterole มากมันจะคล้ายๆ A-care แต่ว่ามันจะไม่หวานเท่าเนาะในตอนเมนู tasting เนี่ยคือเขาก็จะมีแค่ profiterole แล้วก็เป็นช็อกโกแลตราดเท่านั้นนะคะแต่ว่าเลก็คือขอแอดไปว่าขอมีสตอรี่ได้ไหมวันงานคือทุกอย่างเราสามารถคุยกับเขาได้วันนั้นเลยเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้เราได้หมดเลยว่ามันโอเคแล้วมันก็ flexible ด้วยนะคะแล้วนอกจากเมนูเทสติ้งแหละเราก็จะมีไวน์เทสติ้งเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาไวน์แดงไวน์ขาวหรือโรเซ่คือเราก็สามารถเลือกได้วันนั้นเลยนะคะค่ะส่วนดีเทลต่างๆนะคะก็ประมาณนี้แหละคือเลอาจจะไม่ได้ลงลึกมากอาจจะแบบพยายามสรุปให้มันสั้นที่สุดเนาะเพื่ออยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าบรรยากาศของงานเลเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ขอบอกก่อนว่างานเลนะคะเลจ้างแค่ช่างภาพนั่นเองเพราะว่าคือสามีเลอะไม่ชอบที่แบบเวลาตัวเองถูกอัดวิดีโอคือส่วนตัวแบบอยากได้มากแต่แบบโอเคไม่เป็นไรผับถ้านางไม่อยากได้เพราะว่านางบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนอัดวิดีโอฉันตอนนี้ฉันพูดสปีดฉันจะพูดไม่ออกนะแล้วฉันจะอายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้เพื่อนถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่าอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนวิดีโอที่แบบแคนดิดหน่อยอาจจะแบบเป็นเพื่อนถ่ายเป็นญาติถ่ายแล้วเอามารวมกันนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
So, ready, steady. Yeah. Go, girls. So, Richard, if you kind of stand still for me, looking that way. There we go. Right, link arms to the front. No, oh, you come this side. I don't want you. Congratulations. Thank you. Thank you so much. Congratulations. Check glasses. Bridesmaids, you look great this evening. Rose is one of them. And the rest of us somewhere. Kiss me under the light of the thousand stars. Oh, darling. ก็ทุกอย่างนะคะผ่านไปด้วยดีมากๆคือปลื้มกับทุกอย่างจริงๆชุดก็คือเป็นชุดที่แบบเลแบกมาจากไทยเลยนะคะแต่งหน้าตัดผมก็คือแบบให้รุ่นพี่ช่วยแต่งคือแต่งดีทำดีเหมือนช่างมืออาชีพเลยจริงๆคือแบบเลขอบคุณมากๆแล้วก็เรื่องช่างภาพนะคะอันนี้ก็ประทับใจเหมือนกันช่างภาพเนี่ยน่าจะเป็นของครอบครัวสามีเนี่ยแนะนำมาเขาทำหน้าที่ได้เกินกว่าช่างภาพอะคือเหมือนเป็นแบบโคดิเนเตอร์ที่แบบว่าคอยจัดการแขกให้ว่าแขกจะต้องอยู่ตรงไหนเวลาเท่าไหนคือเหมือนว่าเขาจัดการเรื่องเวลาจัดการเรื่องทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยเลยนะคะก็ทุกอย่างที่จ่ายไปรู้สึกว่าคุ้มมากๆค่ะกับงานนี้ส่วนราคาที่เลเอามาแชร์วันนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแอเรียแต่ละสถานที่แต่ละโรงแรมด้วยแหละถ้าใครนะคะอยากจะเซฟให้มันถูกลงกว่านี้คือเลแนะนำว่าควรจะไปแบบเช่าโรงแรมเอาแล้วหาซัพพลายเออร์นะคะหรือแต่งที่ร้านอาหารที่เขาสามารถเปิดให้แบบจัดงานแต่งได้หรือแต่งที่สวนเราซัพพลายเออร์ข้างนอกเนี่ยถ้าเราหาเองมันจะถูกกว่าค่ะส่วนในเรื่องของเดคอเรชันเนี่ยถ้าอันไหนทำเองเลว่ามันก็คุ้มนะถ้าเราทำเองเพราะว่ามันก็เป็นงานแต่งของเราแล้วมันก็เซฟเงินด้วยนะคะโอเคค่ะก็วันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอนจอยกับการดูบรรยากาศงานแต่งของเลที่อังกฤษนะคะแล้วก็หวังว่าข้อมูลที่เลได้แชร์ไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังวางแผนจะแต่งงานที่ประเทศอังกฤษนะแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามนะสามารถคอมเมนต์ถามเลได้เลยด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะวิดีโอหน้าเนี่ยเลจะมาแชร์ประสบการณ์การดูแลผิวหน้าด้วยตัวเองนะคะฉบับเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวคือที่เนี่ยการไปหาแบบหมอคลินิกแบบความสวยความงามคือมันราคาสูงกว่าที่ไทยมากๆทำให้เลรู้สึกว่าจ่ายไม่ลงจะต้องเข้ากี่คอร์สจะต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ถึงจะสวยได้ถึงจะต้องแบบมีผิวโกลว์ได้อะไรเงี้ยก็เลยพยายามหาข้อมูลกับแม่เองนะคะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถทำได้เองใช้ครีมตัวไหนแบบมีทริปอะไรไหมอะไรอย่างก็เดี๋ยวยังไงนะคะไว้รอชมกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ